คนเรามันต้องพักบ้างเหมือนกันนะคนเรามันต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้างมีเวลาให้ได้เติมพลังให้ตัวเองวันที่เราคิดว่าเราเหนื่อยมันไม่ใช่วันที่คนอื่นจะสัมผัสได้เสมอนะแต่เรารู้ตัวอยู่แล้วแล้วมันไม่ผิดที่เหนื่อยบ้างขอพักบ้างขอนั่งหายใจลึกๆสักแป๊บหนึ่งหรือว่าหาอะไรที่มันแบบเติมพลังใจให้เราเก็บไว้สักวันหนึ่งให้เรา